สวยงามค่ะแสงอาทิตย์สะท้อนกับทะเลสาบเก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนเงียบสงบมีแต่เสียงนกร้องได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะอยู่ทางด้านซ้ายมือของชัญญาถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปเก็บภาพสวยๆของน้ำตกมาฝากเพื่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย